ทางมาแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับถามชาลอตก่อนเลยก็ได้การวันนั้นให้ฟังหน่อยก็มีเบอร์แปลกโทรมาค่ะเป็นเบอร์ที่ไม่ได้เป็นเบอร์บุคคลค่ะนึกว่าเป็นเบอร์หน่วยงานก็เลยรับสายซึ่งปกติแล้วเนี่ยหนูจะไม่ค่อยรับเบอร์แปลกอยู่แล้วแต่ว่าวันนั้นคือมีการไปทำธุระส่วนตัวแล้วก็ทิ้งเบอร์ให้กับทางร้านเอาไว้เพื่อจะได้ขอใบกำกับภาษีแล้วตอนเขาโทรมาก็นึกว่าทางร้านโทรมาแต่จริงๆแล้วคือพอรับปุ๊บก็คือมิจฉาชีพเขาก็แจ้งว่าคือเขาแจ้งชื่อก่อนตามด้วยยศต่างๆแล้วเขาก็บอกว่าหนูมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินของนายศรัทธาที่เคยเป็นข่าวเมื่อช่วงสิงหาหนูก็เลยแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยการคุยกับเขาต่อเพื่อบอกเขาว่าโอเคหนูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยเขาก็อธิบายมาว่านายศรัทธาบอกว่าหนูได้มีการขายบัญชีให้กับเขาแล้วก็เขาโอนเงินมาให้หนูทุกเดือนละ800,000ซึ่งหนูบอกหนูไม่มีเงินส่วนนี้สามารถเช็คได้เลยอะไรเงี้ยค่ะก็คุยเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้ทำจริงๆเขาก็ให้หนูกดโค้ดสักโค้ดหนึ่งอะค่ะในโทรศัพท์เพื่อที่ว่าจะทำการโอนสายไปให้กับอีกสายหนึ่งกับอีกตำรวจอีกท่านหนึ่งพอเสร็จปุ๊บพอหนูโอนสายเสร็จเขาก็บอกว่าเราขอไลน์ไว้ได้ไหมขอวิดีโอคอลไลน์เพราะว่าต้องใช้ภาพตรงนี้ทั้งภาพและเสียงเนี่ยในชั้นศาลเพื่อทำการฟ้องคุณนายศรัทธาขอแทรกนิดนึงหลังจากกดโค้ดแล้วเนี่ยโทรศัพท์ก็จะใช้ไม่ได้ไม่มีใครสามารถโทรหาได้แล้วเพราะว่ามันเป็นโค้ดลับที่ตัดการสื่อสารอันนี้เป็นเทคโนโลยีของมิจฉาชีพน้องก็ไปกดโค้ดไม่ได้หมายความว่าเป็นรหัสลับในการเข้าบัญชีเลยแต่เป็นโค้ดเพื่อบล็อกการใช้โทรศัพท์เพื่อไม่ให้คนติดต่อเราได้ครับแล้วก็บอกว่าโอเคกดโค้ดนี้คือจะมีการตาม GPS เพราะฉะนั้นอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นซึ่งหนูก็อยู่บนรถกำลังจะมาสถานที่ MGI เพื่อทำการไลฟ์ทำงานค่ะก็เลยไม่สามารถมาได้เพราะว่าเขาบอกว่า1ห้ามบอกใคร2อันนี้คือความลับราชการที่ตอนนี้ยังตามคดีอยู่ถ้าหนูบอกกับคนอื่นเนี่ยคนที่หนูบอกเขาจะโดนไปด้วยคือจะโดนจำคุกแล้วก็โดนปรับไปด้วยซึ่งเราก็ไม่ได้อยากให้คนอื่นเดือดร้อนเราก็เลยยอมคุยกับเขาแล้วก็ให้ข้อมูลกับเขาเพื่อที่ว่าจะได้แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆพอเขาบอกว่าตอน1 ทุ่มอะค่ะจะทำการออกหมายจับถ้าเราไม่ให้การยืนยันว่าเราคือผู้บริสุทธิ์หนูก็เลยไม่อยากให้ชื่อเสียงตัวเองเสียหายก็เลยยอมที่จะคุยกับเขาต่อเขาก็เลยบอกว่า1ถ้าไม่ยอมจะแจ้งจับ2ถ้ายอมเราจะทำการคืนเงินภายใน 15-30 นาทีหลังจากได้รับการตรวจสอบแล้วหนูก็เลยโอนเงินไปรอบแรก2 ล้านก็รอ15 นาทีถึง30เขาบอกว่ายังประชุมอยู่นะยังคงเนี่ยต้องเอาเรื่องนี้ไปให้กับผู้บังคับบัญชาในการแบบว่าตรวจสอบซึ่งที่โทรมาคือ DSI ค่ะก็เลยเชื่อว่าสงสัยมันคือความลับของราชการจริงๆที่เราไม่สามารถบอกใครได้ก็เลยยังไม่ได้แจ้งใครแล้วก็ยังไม่ได้บอกใครขอเสริมนิดนึงว่าเหตุการณ์เกิดตอนเย็นๆอยู่ในรถประมาณกี่โมงคะก็ประมาณสัก5 โมงเนาะน่าประมาณ5 โมงยอดแรกที่โอนไปก็ประมาณ5 โมงครึ่ง5 โมงครึ่งก็2 ล้านแล้วก็ก็ยังเย็นนั้นแหละครับแล้วก็ยังคงอยู่ในรถแล้วก็ให้ไลน์แล้วก็เปิดวิดีโอคอลหลังจากนั้นก็เห็นหน้าค่าตากันก็เลยไม่ไปไหนเลยฮะก็เลยอยู่ไปเรื่อยๆแล้วเขาก็มีการบังคับว่าห้ามวางสายค่ะถ้าวางสายเมื่อไหร่จะทำการส่งตำรวจเจ้าหน้าที่มาจับกุมฝากขังทันทีซึ่งเราก็ยอมรับว่ากลัวบวกกับแพนิคด้วยก็เลยทำอะไรไม่ถูกก็เลยทำตามในสิ่งที่เขาแจ้งมาคือเรานึกว่าเป็นความจริงค่ะก็เลยบอกข้อมูลต่างๆแล้วก็ทำให้เขาเชื่อว่าเราคือผู้บริสุทธิ์จริงๆก็เลยไม่ได้นึกถึงว่าคือมิจฉาชีพเพราะเราเองก็เคยเจอมิจฉาชีพแต่ไม่ได้มาในรูปแบบนี้เหมือนกันและอีก2 ล้านคือตอนเที่ยงคืนค่ะคือตอนประมาณ1 ทุ่มกว่า2 ทุ่มเนี่ยคือจากที่วิดีโอคอลไปเนี่ยก็ยาวค่ะก็ไม่ได้คุยกัน24หมายถึงว่าไม่ได้คุยกันตลอดเวลาก็คือจะมีเป็นระยะเขาก็จะสอบถามว่าเคยมีคดีไหมมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไงไหมแล้วก็บอกไม่มีค่ะไม่เคยมีเลยจนกระทั่งเที่ยงคืนเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผู้การเนี่ยเขาจะพักตอนเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะการประชุมจะพักพอพักเสร็จปุ๊บเขาก็ออกมาเปิดกล้องกับหนูเหมือนเดิมค่ะแล้วก็บอกว่าโอเคเราตรวจสอบยอดแล้วสามารถโอนยอดต่อไปให้เราตรวจสอบได้เลยหนูก็ทำการโอนไปเพิ่มอีก2 ล้านตอนที่ออก2 ล้านนี่โอน2 รอบไหมเป็น500,000 รอบ1ตอนเที่ยงคืน12แล้วก็เที่ยงคืน15อีก1.5 ล้านอันนี้คือยอดที่เขาเรียกมาเลยว่าต้อง4 ล้านจริงๆเขาจะหมดบัญชีเลยค่ะ
ถึงจะเอาหมดบัญชีเลย ใช่ ก็ไม่ได้เรียก แต่ เป็น ว่า เงินเข้าอีก เพราะว่าทางธนาคารหนูสามารถโอนได้แค่2 ล้านต่อวัน วันที่ 7เลยโอนได้แค่2 ล้าน แล้วก็พอเลยเที่ยงคืนไปอีกวันหนึ่งแล้วเขาถึงมาเอาเพิ่ม เพราะมันข้ามวัน ก็สิ้นสุดได้แค่2 ล้าน มันก็เลยจบที่ ตอนนั้นไม่ ตอ เห็ น น วิ ใจ ดีโอคอลเห็นหน้าเขา 4 เห็นค่ะ เห็น มีค่ะ จำทุกอย่างได้มีหลัก ค่ะ ฐาน ใช่ค่ะ แต่ว่าวิดีโอที่หนูแอบอัดเอาไว้ค่ะ เป็นช่วงเช้า เพราะว่าตอนกลางคืนยังไม่ได้เอะใจอะไร จนกระทั่งพอโอนไปเสร็จปุ๊บ ตอนเที่ยงคืนหนูให้น้องเลขามาหา เพราะว่า อันนี้นะฮะอย่าเคยได้ดูแล้วไหมอัน เรา นี้ ต้องโชว์วันที่แถลง มันคือกระบวนการกฎหมายแล้วก็มันดันมี เสียงน้องก็กำลังคุยกับเขาไปเรื่อยๆแล้วก็ร้องไห้โทษนะครับ อ๋อจริงๆที่ให้ไปอะคือมันทั้งหมดทั้งตัวแล้วพี่มัน ทั้งหมดทั้งชีวิตของเราถูกต้องไหมน้องชาลอตฟังพี่นะในส่วนเนี้ยแต่พี่นะครับ เราอย่ามองพี่ว่าเป็นในส่วนของทางเจ้าที่อยากให้ผมว่าเป็นพี่ในส่วนของการให้การปรึกษาเราเนาะเข้าใจไหมครับ ให้เรามองข้ามในส่วนตำแหน่งหน้าที่การงานตรงนี้ออกไปก่อนเข้าใจไหมครับเมื่อผมถอดชุดผมเองก็เป็นบุคคลธรรมดาเนาะก็คือนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ เท่านั้นเอง ขอแทนตัวเองว่าพี่ละกัน1น้องชาลอตพี่จะแจ้งอะไรให้เราได้รับรู้รับทราบ ในการตรวจสอบในคดีการฟอกเงินเหล่านี้เนาะในการตรวจสอบทั้งหมดมันต้องมีการเปรียบเทียบในส่วนของทรัพย์สินและสินทรัพย์ทั้งหมดแต่มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางเจ้าพนักงานเข้าใจไหมครับ ไม่ อัน คือ นี้คือ พี่ ข้อแรกนะ คือพี่เขาแจ้งว่า จะไม่ทำการโอนถ่ายกลับมาให้ถ้ายังไม่ได้ยอดทั้งถ้าในบัญชียังไม่เหลือ0 บาท แต่หนูพูดตรงๆว่าหนูเองก็ไม่กล้าที่จะโอนเพราะไม่ ไม่กล้าที่จะมีการถ่ายเทมา เพราะว่ามันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของทางด้านตัวเราถูกต้องไหมน้องชาลอตเงินก้อนสุดท้ายของเราในส่วนเนี้ยที่พี่มีการแจ้งคือเหลือเท่าไหร่2 ล้านกว่าบาทถูกต้องไหมเอ้าถ้าเรานะครับยืนยันว่าเราบริสุทธิ์ใจจริงนะน้องชาลอตตั้งใจฟังพี่เข้าใจไหมไอ้2 ล้านกว่าบาทตรงเนี้ยนะครับ ที่เราไม่กล้าถ่ายเทเข้ามานะครับกลัวว่าจะไม่ได้รับกลับคืนไปถูกต้องไหมแล้วก็4 ล้าน เอาอย่างนี้ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดในส่วนนี้ขึ้นมาจากคำสั่งของพี่หรือว่าในการปฏิบัติงานของพี่ในส่วนนี้ เดี๋ยวพี่จะเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบและรับในส่วนนี้ทั้งหมดเองเข้าใจไหมครับ และในส่วนของไฟล์วิดีโอไฟล์เสียงตรงนี้จะเป็นหลักฐานเข้าใจไหมครับ ก็คือเพื่อทำการยืนยันในส่วนนี้ให้เรามีการถ่ายเทเข้ามา1 ล้านพี่จะเป็นผู้ดำเนินการเซ็นในส่วนของเอกสารนะครับนะออกไปให้แก่ทางด้านตัวเราคือมีการถ่ายเทจำนวน4 ล้านเข้าไปในบัญชีของเราทั้งหมด แล้วพี่เองจะเข้าไปพบกับทางท่านผู้กำกับในการแจ้งเรื่องตรงนี้ทั้งหมด แล้วพี่เอาตำแหน่งหน้าที่การงานของพี่เนี่ยรับประกันทำประกันให้แก่ทางด้านตัวเราเข้าใจไหมครับ และในส่วนของร้านกว่าๆไม่ต้องดำเนินการเข้ามาทำการตรวจสอบพี่ช่วยได้ในสถานะของพี่ผมช่วยได้เท่าที่ผมจะช่วยเข้าใจไหมครับ อันนี้ตอนประมาณ9 โมงเช้าค่ะ อัดวันต่อไปคือวิดีโอเนี่ยห้ามวาง เข้าใจไหมครับน้องชาลอต ต่อให้หลับไปก็ต้องเปิดค้างไว้ แล้วเขาก็จะมาตกเหยื่อบ่อยๆทำให้เหมือนกับยังมีความใกล้ชิดกันอยู่ ฟังที่เปิดกล้องครับ เพราะเขาคิดว่าน้องต้องมีเงินอีก แต่น้องจริงๆแล้วก็น้องก็มีเงินอีก แต่ว่ามันอยู่บัญชีอื่นแต่ว่าในบัญชีนี้ก็เกือบหมด แล้วเขาก็จะแบบส่งต่อกัน2 คน อันนี้อีกคนหนึ่งนะ เดี๋ยวทางท่านผู้กำกับท่านเองก็จะต้องเดินทางมาที่นี่แล้วนะครับท่านต้องการให้เราสบายใจในส่วนต่างๆจริงแล้วมันมีความจำเป็นไหมเนี่ย เขาจะโอนสายโอนมาโอนไปโอนมา แล้วใส่ชุดเต็มยศทุกครั้ง ใช่ค่ะ ที่ต้องมาให้เราสบายใจหรือไม่สบายใจ แต่อันนี้ผม ต้องให้เรานั้นยินดีและยินยอม ผมพยายามใช้เทคนิคการพิสูจน์แล้ว อันนี้คือไม่ใช่ของจริงครับ เป็น AI เป็น AI ฮะอันนี้เป็น AI อันนี้เท่าที่น้องเก็บข้อมูลได้ก่อนจะวาง ไม่ฮะเหตุเกิดตอน5 โมงในรถ เหตุเกิดตอน5 โมงในรถแล้วก็เริ่มโอน5 โมงกว่า2 ล้านแต่มันหมดลิมิตของวันละ2 ล้านแบงค์ไม่ให้โอนละรอจนหลังเที่ยงคืนวิชาชีพเขารู้ว่าหลังเที่ยงคืนมันข้ามไปอีกวันหนึ่งก็โอนอีก2 ล้านแต่แบ่งเป็น500,000กับ1.5 ล้านเขาก็รู้แล้วว่ามันโอนอีกไม่ได้แต่เขาพยายามจะเอายังไงดีเขาก็ยังให้เปิดวิดีโอคอลไว้อยู่จนน้องไม่ไหวแล้วตี 3อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยแผ่วไปกลับมาตอน9 โมงเช้าก็ยังมาคอกันอีกเพื่อลากมาราธอนเพื่อจะรอลากให้หาวิธีการโอนเพิ่ม จะรอรู้ตอนไหนว่าเขาเป็น ไม่ได้ปิดค่ะไม่ได้ปิดเลยค่ะ แล้วก็ใช่ค่ะชาร์จแบตเอาไว้ใช่ แล้วก็มารู้ตัวตอน
ตีสามค่ะเพราะว่าตอนตีสองหนูหลับไปแล้วคือตอนตีสามเนี่ยเลขาหนูก็คือน้องเขาเหมือนพยายามหาข้อมูลแบบหาอยู่นานมากๆค่ะกว่าจะไปเจอในกลุ่ม Facebook ว่ามีคนโดนเหมือนกันคดีนี้เหมือนกันแล้วก็โดนแบบเดียวกันค่ะเลยหนูเลยยังไม่วางเพราะว่าณตอนนั้นคือยังไม่ได้ถ่ายหน้าเขาไว้แล้วก็ยังไม่ได้มีการอัดหน้าจอไว้เป็นหลักฐานก็เลยรอตอนเช้าตอน8 โมงก็เลยทักแบบพูดออกไปในไมค์ค่ะว่าพี่คะสรุปว่าประชุมเสร็จหรือยังเพราะตอนนั้นคือรู้แล้วว่าอ๋อเราโดนหลอกก็พยายามตะล่อมเขาว่าแบบให้เขาเปิดกล้องให้หน่อยได้ไหมตอนแรกเขาก็ไม่ยอมค่ะแล้วก็จนหนูบอกว่าช่วยเปิดกล้องยืนยันเพื่อความสบายใจหน่อยได้ไหมแล้วเขาก็ได้มีการข่มขู่เขาว่าคุณพูดแบบนี้คือคุณสามารถโดนอีกคดีหนึ่งได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยพยายามข่มขู่เราให้เรากลัวซึ่งหนูยอมรับว่าหนูกลัวจริงๆค่ะ แล้วระหว่างที่โอน2 ล้านเนี่ยมีช่วงที่เบรกหายไปหรือไงทำไมไม่ประสานผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่สามารถ โทรศัพท์ใช้ไม่ได้ฮะเข้ารหัสนั้นไปแล้วรหัส ไม่ได้ว่าขับเองเหรอฮะ ใช่ค่ะตอนแรกขับตอนประมาณ5 โมงจนถึง2 ทุ่มค่ะอยู่บนรถแล้วก็พอ2 ทุ่มหนูก็รีบกลับคอนโด อ๋อ ใช่ ขับคนเดียวตลอด ใช่ค่ะอยู่คนเดียวตลอด แสดงว่าหนูมีแค่เบอร์เดียว ใช่ ก็ไม่สามารถใช้เบอร์อื่นโทรหาผู้ใหญ่ได้ ใช่ค่ะ คือเราเอะใจไหมเอาจริงๆค่ะด้วยวิธีการอ่ะมันก็คือเข้าข่ายมิจฉาชีพเลย นั่นเนี่ย ไม่เอะใจเพราะว่า มันมีเอกสารด้วยนะ เขาส่งเอกสารมาให้หนู มัน ะ ครบวงจรจริงๆครับ ส่งเอกสารมาว่าโอเคมีหมายจริง ๆ นะ มีหมายจับจริง ๆ นะ แล้วก็อันนี้เป็นหมายยุติที่เขาส่งมาแล้วอันนี้ ทางไลน์ คือทางไลน์แล้วอันนี้ก็ส่งมาสุดท้ายก็คือเป็นที่บอกว่าจากผู้ต้องหาเป็นผู้เสียหายเราก็เลยเชื่อเพราะว่ามันมีหลักฐานพวกนี้อยู่ว่ามันคือของรัฐจริงๆห แล้ นู วข้ ก็ อ เลย มูลที่เกี่ยวกับเรามันถูกต้องหมดไหมคะ มีชื่อถูก เชื่อได้ ชื่อถูกค่ะ แล้วก็บัตรประชาชนถูก แล้วก็อีกอันนึงมันมีสมุดบัญชีของธนาคารหนึ่งซึ่งเขาบอกว่านายศรัทธาเนี่ยคืออดีตผู้จัดการแบงค์หนึ่งซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าข้อมูลเราอาจจะล่วไหลจากตรงนั้นหรือเปล่าเลยทำให้เรามาเป็นผู้ต้องหาหนูก็เลยพยายามที่แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าหนูไม่ใช่แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาขออะไรหรือว่าเขาพูดอะไรกับหนูมาคือหนูเชื่อว่ามันคือของรัฐบาลจริงๆหนูเลยให้ความร่วมมือ เบอร์โทรที่หนูทิ้งไว้ที่ร้านนั้นเพื่อให้เขาออกแบบให้อ่ะอันนั้นเราคุ้นเคยรู้จักกันดีไหมมันหลุดไปได้ไงเบอร์เรา มันเบอร์ส่วนตัว มันเป็นร้านที่ประจำของหนูอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าหนูแค่ไม่ได้มีเบอร์ของร้านเป็นพนักงานที่เขาต้องโทรมาอยู่แล้ว เพื่อขอใบกำกับภาษี ขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับเบอร์อะไรฮะ เบอร์ เบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามา หมายถึงว่าเบอร์มิจฉาชีพใช่ไหมได้ครับ ได้ ขอเบอร์หน่อยครับเบอร์อะไร พูดมาเลย เบอร์อะไรฮะพูดตะโกนมาเลย ส่วนมากมันจะนำด้วยบวกมัดมีตะโกนเลยค่ะ 698 907 บวกครับ บวก6 มันต้องบวก 907 081 1036 ค่ะ เอาใหม่อีกทีครับ บวก 6 98 907 081 1036 ค่ะ ช้า เอาให้พี่เขาดูให้พี่เขาดู ไม่ทัน เอาให้พี่เขาดูครับ บวก66 บวก698 907 081 036 ค่ะ ไม่ใช่ เอาไปดู สองเบอร์ ดูตอนแรกที่โทรเข้าก็ได้หนู ดูตอนแรกที่โทรเข้าครั้งแรกเลย5 โมงกว่า 099 ค่ะ 273 2357 ชื่อสันติพนักงาน DSI ค่ะ ขออนุญาตถามต่อเลยได้ไหมคะหลังจากที่เอกใจแล้วว่าเขาเป็นมิจฉาชีพแล้วอะค่ะหลังจากนั้นเราได้ดำเนินการยังไงต่อไหมคะ ก็ทำการโทรหาธนาคารให้อายัดบัญชีระงับชั่วคราวค่ะ แล้วก็รีบไปที่สน.ซึ่งทางสน.เขาก็ได้บอกว่าต้องนำเอกสารนี้ไปให้ทางธนาคารปลายทางก็คืออีกธนาคารหนึ่งที่เราได้ทำการโอนไป คือตอนแรกหนูโทรไปตอนประมาณตี 5เพื่อให้เขาอายัดระงับชั่วคราวก่อนที่คือแค่ระงับเพื่อที่ว่าอยากรู้ว่าเงินของหนูยังอยู่ในนั้นหรือเปล่าถ้ายังอยู่ช่วยอายัดให้หน่อยแต่ถ้าไม่อยู่แล้วก็ยังคงดำเนินตามกฎหมายเหมือนเดิมคือตื่นเช้ามาไปธนาคารให้เขาดำเนินการเหมือนเดิมแต่ทางธนาคารบอกว่าไม่สามารถบอกข้อมูลตรงนี้ได้ทำให้หนูก็รู้สึกว่าเหมือนก็กระวนกระวายว่าถ้าเงินอย่างน้อยถ้าตอนนี้อายัดได้แล้วเงินมันยังอยู่มันยังคงมีอยู่2 ล้านก็ยังดีค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถแจ้งได้สุทธิสารค่ะใช่แล้วตื่นเช้ามาก็เลยไปธนาคารปลายทางที่โอนไปเขาบอกว่าเงินไม่อยู่แล้ว ประจำวันไม่หนู บันทึกประจำวัน ขอบันทึกประจำวันดูหน่อยครับ อยู่กับน้อง หยิบมา แล้วก็โอนทั้งหมด3 ครั้งกี่บัญชีฮะ บัญชีเดียวหมด บัญชีเดียวชื่อบัญชีอะไรฮะ ชื่อ
นางสาวปาริชัดแซ่เอียวค่ะ เป็นเหมือนประมาณบัญชีม้าครับโชว์ เราได้เช็คไปทางต้นเจ้าของบัญชีหรือยังเขาได้บอกไหมว่าเป็นบัญชีของผู้หญิงคนนี้เขาได้บอกค่ะเขาบอกว่าเป็นบัญชีของพนักงานที่ตอนนี้คือไม่ได้ทำงานในหน่วยงาน แต่คือเป็นบุคคลที่ถูกถอดยศ แล้วก็อยู่กับเขาตลอดเวลาเพื่อที่ว่าให้คนเนี่ยโอนเงินมาตรวจสอบในบัญชีนี้ โอ้ ไม่เอะใจค่ะไม่เอะ แล้ว ใจ หนูได้เช็คกลับไปที่เจ้าของบัญชีหรือยังเช็คกับธนาคารเขาเป็นใครอะไรยังไงเพื่อเอาข้อมูลเขาอะค่ะ ธนาคารยังไม่ให้ข้อมูล เขาชาร์ลอตโชว์ใหม่ได้ไหมครับ ชาลอตคะตอนที่โอนไป2 ล้านชาลอตไม่รู้สึกว่ามันเยอะไป มันแปลกไหมครับ ณตอนนั้นไม่ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาคือหน่วยงานของรัฐที่ต้องการจะตรวจสอบเส้นทางการเงินว่าเงินที่หนูได้มาหรือว่าเงินที่อยู่ในบัญชีเนี่ยเป็นเงินที่ขาวแล้วก็ถูกกฎหมายจริง ผมว่ามันก็เป็นมิจฉาชีพปกติเนี่ยแหละฮะเพียงแค่ว่าน้องอยู่ในภาวะที่ตกใจด้วย แล้วโดยพื้นฐานน้องทุกคนก็อาจจะรู้นะว่าน้องเป็นแพนิคที่ยังรักษาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นแพนิคเนี่ยที่กำลังรักษาอยู่ก็จะเป็นคนที่กลัวคนง่าย การกลัวจะนำพาไปซึ่งความเชื่อและความยอมนะฮะก็เลยยอมไปเรื่อยๆถลำไปเรื่อยๆ ที่หนูตัดสินใจอัดคลิปวิดีโอเขาไว้ค่ะอันนั้นคือตอนนั้นคิดอะไรหรือว่าเราเริ่มเอ๊ะละ ๆ เริ่มติดต่อ วิดีโอคือตอนที่เป็นตอนช่วงเช้าแล้วค่ะ ตอนที่หนูไปสอนหนูก็โทรถามทางพี่แวนให้มาหา แล้วก็เล่า เจ้าหน้าที่ ทุกอย่ เราเพิ่ง ให้ ทราบแล้ว ใช่ หนูก็เลยอัดวิดีโอตอนที่คุยกับเขาไว้ ใช่เพราะหนูก็ถามว่าหนูควรวางเลยไหมหรือยังไงดีเขาก็บอกว่าให้เขาเปิดกล้องก่อนดีกว่า แล้วก็ถ่ายเป็นหลักฐานเอาไว้แล้วค่อยวางเพราะตอนนี้เราไม่มีหลักฐานหน้าตาหรือว่าอะไรของเขาเลย แล้ว ที่ติดต่อไปทางพี่แวนตอนที่ติดต่อไปทางพี่แวนนะคะใช้อะไรติดต่อไปอะ ใช้โทรศัพท์ของน้องเลขาค่ะ น้องชาลอตคะตั้งแต่ที่เขาโทรมาสายแรกเราอยู่คนเดียวตลอด อยู่คนเดียวตลอดค่ะเขาไม่ให้คนอยู่ด้วยเลย เขามีการขู่อะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ มีขู่ค่ะ มีบอกว่าถ้าสมมติว่ามีคนรู้หรือว่าถ้าอยู่กับคนอื่นแล้วเขาเห็นเขาจะทำการมาจับตัวแล้วก็ไปฝากขังไม่มีการทำแบบเขาไม่มีการยอมอะไรทั้งนั้นค่ะ อย่างหลักฐานวิดีโอที่หนูถ่ายไว้อะค่ะมันเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกไหมว่ามันสามารถช่วยเราได้แค่ไหนกับคดีเนี้ย ไม่ค่ะไม่ได้ การ บ ติ อ ด ก ตาม ถ้าเรื่องหลังจากนั้นก็คือให้เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่หนูได้ทำการให้ข้อมูลค่ะ อันนี้น้องชาลอตค่ะพี่ถามเด็กวันที่หนูไปที่สอนอสุทธิศักดิ์แจ้งความมาลงบันทึกเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ หนูแจ้งวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 8 ค่ะ ตอนเวลาประมาณตี3กว่าๆค่ะตี3ตี4ตี4 7 นาทีค่ะ ครับ ย้อนกลับไปนิดนึงครับในกรณีที่เขาบอกแอบอ้างว่าไปเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาในบริษัทว่า ไม่ใช่ข้อหน้าสตาร์ครับสตาร์ครับ เป็นผู้ต้องหาเลยใช่ไหมครับ หนูคือผู้ต้องหาเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีสมุดบัญชีที่เป็นชื่อหนูที่ทางนายศรัทธาได้ทำการซื้อต่อจากหนูในราคา 50,000 บาท ซึ่งมันเท่ากับว่าหนูยินยอมแต่หนูบอกว่าหนูไม่ได้รู้จักกับบุคคลนี้หนูก็เลยต้องการอยากรู้ว่ามันไปอยู่ที่คนนั้นได้ยังไงแล้วคือหนูไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ได้ยังไงในเมื่อตัวหนูเองก็ยังไม่รู้ไม่ทราบเลยอืม แต่เราไม่ได้มีเช็คว่าในสัมพันธ์ผู้ต้องหาในคดีจริงๆหรือว่า มีในข่าวจริง ๆ ค่ะ เมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาค่ะ แล้วความผ่านสิหนูว่าเคยขายบัญชีอะไรพวกเนี้ยหรือว่ารับโอนเงินจากนายศรัทธา ไม่เคยค่ะ ไม่เคย แล้วพอมันหนูเริ่มรู้ตัวว่าหนูไม่ได้เคยไม่รู้จักไม่ได้รับเงินมาจากเขาหนูไม่เอะใจเลยเหรอว่าไอ้เนี่ยมันต้องมีผิดปกติแหละ ไม่ได้เอะใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูเองก็บริสุทธิ์ใจให้เขาตรวจสอบว่าที่มาที่ไปของเงินหนูคือมันถูกต้องจริง ๆ แล้วก็ในเรื่องของคดีต่างๆคือหนูก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องคือเขาสามารถเช็คได้เพราะว่าหนูเองก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอยู่แล้ว ถ้าเขาจะเช็คจริง ๆ ต้องบอกว่าหนูเข้าใจว่ามันคือหน่วยงานของรัฐจริง ๆ ที่ไม่ใช่มิจฉาชีพหนูเลยยอมที่จะ ภาวะน้องคนนั้นน่ะที่หลงเชื่อได้ขนาดเนี้ยข่าวออกทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผมเองก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมไปไกลถึงตรงนั้น แล้วผมเองก็ยังอยู่ฟิลิปปินส์ผมก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าให้น้องวางก็วางไม่ได้ ให้ปิดโทรศัพท์ให้ถอดซิมผมเป็นคนสั่งว่าให้ถอดซิมเลยนะครับเพราะยังไงก็แล้วแต่ตั้งสติเงินไม่มีวันกลับมาเพราะพวกอันนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยพวกนี้เป็นแก๊งนะฮะอยู่ต่างประเทศแต่เข็บชายแดนแต่ต้องอยู่นอกประเทศไทยแล้วก็ให้ส่งคลิปที่ได้มาเนี่ยลองไปเช็คดูจากผู้เชี่ยวชาญจากเพื่อนฝูงที่เป็นตำรวจบ้างอะไรบ้างเขาบอกว่า AI 100%เพราะเดี๋ยวนี้ AI ประดิษฐ์ก็คือออกมาเหมือนปกติหรืออาจจะใช้คนปกติตำรวจนี่แหละหน้าเอามาใส่ตรงคอสวมกันลงไป
แล้วก็สามารถบังคับพูดได้โดยคนน่ะพูดอยู่ข้างๆไม่ใช่เขาเป็นคนพูดแล้วปากก็ไปตามนั้นได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันจึงการเป็นแนบเนียนที่ค่อนข้างจะครบวงจรแต่ถามว่าทำไมน้องถึงแบบ follow เขาตลอดเวลาตามเขาไปเรื่อยดึงไว้อยู่ตลอดเวลาก็ผมว่าถ้าถามผมอะหลักๆก็คงมาจากการกลัวนะฮะกลัวว่ามันจะใครแอบอ้างกลัวว่าใครไปซ้อนแผนใช้ชื่อหรือเปล่านะเลยทำให้แบบความตระหนักถึงเหตุและผลมันอาจจะน้อยไปหน่อยเหมือนการรู้เท่าไม่ถึงการซะเยอะแล้วก็ด้วยอาการแพนิคด้วยก็จะเป็นคนพอไปแล้วคนแพนิคก็คือสติจะหลุดก็คือโชคดีของมิจฉาชีพไปบนความโชคร้ายของชาร์ลอตก็คือว่าผมว่าอาจจะเป็นร้อยเคสจะได้เจอสักเคสหนึ่งซึ่งคอนโทรลง่ายอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นการคอนโทรลจริงๆนะครับโดยที่ไม่ยอมวางขนาดเช้าแล้วยังไม่วางตัวเขาก็ยังไม่วางถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากพวกเราว่าวางเดี๋ยวนี้ถอดซิมออกด้วย เราสติอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะหรือมันแบบมันเหมือนเราแบบไม่ใช่ตัวเราอ่ะเขาก็ควบคุมเราได้ขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นตัวเราเหมือนเดิม ก็มันคือความกลัวที่ณตอนนั้นคืออยู่คนเดียวด้วย แล้วก็เราคือหนึ่งคือเรากลัวว่าถ้ามันมีออกหมายจับมาเนี่ยแล้วไม่ใช่ความจริงหนึ่งคือหนูเสื่อมเสียชื่อเสียงแน่นอนอยู่แล้ว ต่อให้มันจะจริงหรือไม่จริงยังไง เชื่อคำขู่ สังคมก็ต้องมองว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยตัดปัญหาด้วยการยอมที่จะยินดีให้ความร่วมมือกับทางนั้นไป เราคุยไปร้องไห้ไป ณตอนนั้นใช่ค่ะแต่ก็พยายามดึงสติกลับมาว่าโอเคแค่ให้ปากคำที่ถูกต้องความเป็นจริงแค่นั้นยังไงบริสุทธิ์เราก็ได้เงินคืนอยู่แล้ว ถ้ามันคือตำรวจจริงๆที่น้องเปิดอยู่นานตลอดก็คือไม่ยอมวางก็คือน้องมีความหวังว่าเขาประชุมแล้วนะทีละยอดผ่านแล้วเดี๋ยวเขาจะโอนคืนมาแต่ขอที่เหลือซิอะไรเงี้ยน้องก็เลยมีความหวังว่าจะได้เงิน2 ล้านแรกก่อนเที่ยงคืนมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรออยู่พยายามรออยู่ตลอดได้ติดตามข่าวไหมว่าเคสแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยรู้ค่ะว่ามีมิจฉาชีพแต่ไม่ได้รู้ว่ามาในรูปแบบนึงส่วนมากจะเจอแบบกดลิงก์แล้วดูดเงินอย่างนี้จะเจอหรือว่าโทรมาสอบถามบอกว่าเป็นสรรพากรเป็นตำรวจอะไรเงี้ยมีแต่อันนี้คือเหมือนเขาบอกว่าเป็นคดีจริงๆแล้วเป็นหน่วยงาน DSI ที่เป็นเหมือนความลับพิเศษราชการเลยทำให้หนูไม่กล้าบอกใครอันนี้เป็นครั้งแรกไหมที่ครั้งแรกเพราะปกติหนูไม่รับเบอร์แปลกเลยที่ผ่านมาได้ไปให้ข้อมูลกับไซเบอร์บ้างไหมคะมีพี่แวนไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อวันไหนคะวันที่8ค่ะไซเบอร์เหรอที่หนูไปให้ข้อมูลกับเราด้วยพี่แวนให้กับไซเบอร์ค่ะส่วนตัวหนูไปที่สน.สุทธิสารค่ะที่แวนคือลูกน้องผมแล้วหลังจากนี้ต้องดำเนินการยังไงอะคะพี่แวนผมว่ามันยากครับเราต้องพูดตรงๆนะฮะผมว่าเคสนี้เนี่ยทุกคนที่มานำเสนอข่าวเนี่ยผมว่าอยากจะให้เป็นบทเรียนกับคนที่เหลือเพราะว่ามิจฉาชีพกลุ่มแบบเนี้ยทำงานทุกวันผมก็ได้รับโทรศัพท์บ่อยมากทุกวันนะจะมาในรูปของแมสเสจรูปทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้เงินคืนเนี่ยมันแทบจะซีโร่เลยมันเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าบริษัทเหล่านี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะฮะแล้วก็คนเจ้าของก็ไม่ใช่คนไทยแต่ว่าบังคับลูกจ้างเป็นคนไทยที่พูดไทยได้นะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เอาเป็นว่าสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากแล้วก็บอกกับลูกน้องตลอดแต่ไม่เป็นไรพลาดไปแล้วเราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับก็คือข้าราชการและตำรวจไม่มีการทำคดีออนไลน์ไม่ว่าจะใช้เทคโนโลยีแบบใดก็ตาม SMS โทรศัพท์ LINE และวิดีโอตำรวจทุกแผนกในประเทศไทยทหารหรือนะครับหน่วยงานเกี่ยวข้องกับการเงินกระทรวงการคลังสรรพากรไม่มีใครทำงานด้วยระบบนี้เด็ดขาด 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครได้ฟังและได้ดูเคสของชาร์ลอตไปเนี่ยอยากจะย้ำเลยว่ามันคือการหลอกลวง1,000,000%ทุกครั้งที่ได้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปตกหลุมเขาอีกเด็ดขาดเพื่อให้เขาไม่ได้คืบเอาศอกไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่ามีคนเสียไป20 กว่าล้านก็มีนะครับอะไรก็มีเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้เนี่ยอีก1ขั้นก็คือ AI ประดิษฐ์เนี่ยตอนนี้ทำให้คนกลับไปหลงเชื่ออีกแล้วอย่างเช่นชาร์ลอตโดนเนี่ยก็มาจาก AI นะครับเป็นการประดิษฐ์คนขึ้นมาเหมือนสภาพจริงนะฮะโดยการใช้ AI ในการควบคุม
มันก็เลยก้าวล้ำเกินกว่าที่บางทีเนี่ยสติจะตั้งได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากเป็นอุทาหรณ์จริงๆแล้วต้องฝากยับยั้งชั่งใจต้องบอกกับตัวเองเสมอว่าถ้าผิดก็ยินดีไปศาลถ้าผิดจริงก็ยินดีไปโรงพักดีกว่าจะต้องมาพิพากษากันบนออนไลน์หมดเงินแน่ ตลอดคะตอนเนี้ยอย่างที่ธรรมะบอกว่าความหวังที่จะได้เงิน4 ล้านคืนมันไม่มีมันริบหรี่อย่างเงี้ยเราฟังแล้วรู้สึกไงบ้าง ก็มันไม่ได้อยู่แล้วฮะบอกน้องแล้วว่าไม่เป็นไรก็เราก็ต้องหาเงินใหม่ที่ไปแจ้งความแล้ววันนี้ตำรวจได้ติดต่อตำรวจจริงๆได้ติดต่อเข้ามา คือมีเบอร์แปลกโทรมาหาหนูเยอะมาก แต่ว่าตัวหนูก็ไม่กล้ารับค่ะเพราะว่าเพิ่งเจอเหตุการณ์นี้มาก็เลยส่งต่อไปให้กับทางน้องเลขาหนูให้เป็นคนโทรกลับไปว่ามาจากไหนกันแน่ แล้วก็ถ้าเป็นตำรวจจริง ๆ ก็คือมีติดต่อมาบ้างแล้วค่ะมีคืบหน้ามาแล้วด้วย แต่ว่าเดี๋ยวมีประชุมหลังจากนี้ค่ะจะมีการเปลี่ยนเบอร์หรืออะไรไหม มีค่ะมีต้องเปลี่ยนค่ะต้องเปลี่ยนแต่ผมแนะนำไม่ให้เปลี่ยนนะเพราะว่าพวกนี้จะแรนดอมไม่ใช้เบอร์เก่านะฮะก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เบอร์ก็เอาเก็บไว้ปกติเปลี่ยนเฉพาะไลน์นะครับเปลี่ยนเฉพาะไลน์ ID นะครับเบอร์เป็นปกตินี่แหละเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเมื่อเขาใช้งานเบอร์ที่เขาโทรมาปั๊บเนี่ยเขาจะรู้ว่าเบอร์ไหนเขาได้เงินแล้วเขาจะไม่โทรมาอีกกระบวนการเขาจะรู้กันหมดนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเขาทำสำเร็จในเคสที่เขาได้ตังค์เนี่ยเบอร์เดิมที่เขาจะโทรจะใช้เขาก็ไม่ใช้เขาก็ออนไลน์แล้วทิ้งไปเลยตัวเขาไม่สนใจเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยซิมก็คือทิ้งอยู่แล้วตัวฝั่งเขาก็ทิ้งซิมนะแล้วเขาก็มีเรคคอร์ดว่าเบอร์ไหนที่เขาหลอกเสร็จแล้วเขาก็จะไม่โทรกลับมาหลอกอีกเพราะฉะนั้นหนูใช้เบอร์เดิมได้เลยไม่ต้องไปนั่งวิตกกังวลถ้าเบอร์ใหม่ก็อาจจะแรนดอมมาเจออีกตอนนี้จิตตกขนาดไหนเวลามีโทรศัพท์เข้า คุณนวัดค่ะคุณนวัดคิดว่ากลุ่มวิชาชีพเนี้ยอาจจะเป็นคนที่รู้ข้อมูลว่าน้องเขาไม่สบายบางคนแบบนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ฮะผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวหรอกครับเพิ่งเอิญว่าเขาว่าพอดีเจอชาร์ลอตที่เป็นคนที่แอบควบคุมได้นะฮะแต่กลุ่มวิชาชีพแบบนี้ผมว่ามันมาในทุกวันละเป็นพันๆนะครับผมว่าอาจจะเป็นหมื่นคอลถึงคนไทยตลอดเพราะฉะนั้นเขาก็สุ่มถ้าใครจิตอ่อนจิตตกจิตไม่ปกตินะฮะที่สามารถตกเป็นเหยื่อได้เร็วก็จะต้องสูญเสียอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องปกติเพียงแค่ว่ามาเจอน้องก็เลยแบบยอมค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยเพราะว่าการเริ่มต้นจากการกดรหัสเพื่อจะล็อกโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยบางทีก็เริ่มต้นจากการที่เราจะต้องไม่ชาลอตหลังจากเกิดเรื่องตอนนี้เราเป็นไงบ้างเพราะว่าโดยส่วนตัวเราก็เป็นแพนิคอยู่แล้วมันความเครียดมันเพิ่มขึ้นอาการส่งผลกระทบต่อร่างกายเราไงบ้างคะหนูรู้สึกว่าตอนนี้มันช็อกอยู่ค่ะที่เงินมันอยู่ดีมันหายไปจำนวนเยอะแล้วก็มันไม่รู้ว่าจะต้องคิดหรือว่าทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกก็ได้แค่ใจเย็นแล้วก็พยายามดึงสติกลับมาให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ move on ต่อทำงานต่อค่ะที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของทางตำรวจตอนนี้จิตตกแค่ไหนเวลาได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้าหนูไม่ค่อยไม่เปิดค่ะเปิดโหมดเครื่องบินเอาไว้ถ้าแบบตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มาทำงานก็จะพยายามอยู่กับน้องเลขาให้ได้มากที่สุดเพราะก่อนหน้านี้หนูก็คืออยู่คนเดียวมาโดยตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างน้อยให้มีเพื่อนอยู่ด้วยในช่วงนี้ก็ดีจะได้มีคนรับโทรศัพท์แทนนะครับไม่มีอะไรหรอกมันมีแค่ครั้งเดียวมันไม่มีครั้งที่สองหรอกมันจะไปหาคนอื่นเป็นครั้งต่อไปเอาจริงๆครับแล้วก็ผมไม่รู้ว่าทางราชการจะช่วยอะไรได้ในการที่จะทำให้สถานการณ์แบบนี้มันดีขึ้นบางคนต้องฆ่าตัวตายบางคนรับราชการมาทั้งชีวิตมีเงินติดตัว20 ล้านบางคนถูกคอนโทรลจนขนาดเอาบ้านไปจำนำเพื่อนและยังต้องเอาเงินมาให้เขาอีกในวัน2 วันยังทำได้ขนาดนั้นถ้าทางหน่วยงานของราชการถ้ายังคงเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนมีตังค์ที่พอที่จะให้คนอื่นหลอกได้แล้วก็ได้แค่พูดเนี่ยผมว่ามันแสดงถึงความปลอดภัยของประชาชนนะฮะเราเสียภาษีไปเยอะนะครับอย่างน้องก็เสียภาษีไปอย่างเราก็เสียภาษีถูกต้องหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยควรออกมาตรการอะไรใดๆที่มันน่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้สักนิดหนึ่งนะฮะอย่างเช่นประเทศจีนเนี่ยข่าวล่าสุดเมื่อ2 เดือนที่แล้วคือเขาจับได้เขาก็เอากลับไปประหารหมดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านะน่าจะใช้มาตรการรุนแรงเป็นกรณีพิเศษสำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ใช่หมายความว่าหลอกลวงมิจฉาชีพแล้วจะโดนคดีละ5 ปีหลอกลวงกี่เคสผมว่าถ้าเกิดเข้าข่ายคนพวกนี้เพื่อจะทำให้คนไทย
ไม่ออกไปรับจ้าง ก็คือจะต้องลงโทษอะไรที่มันหนักมาก เช่นประหารเขาห้ามประหาร ก็มีสถานการณ์เดียวคือจำคุกตลอดชีวิต ถ้าเข้าข่ายแบบนี้ผมว่าต้องเพิ่มโทษ ถ้าโทษยังอ่อนแอนะเคสละ5 ปีเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาควรจะเสี่ยงต่อถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มโทษในกรณีที่แบบคุณไม่มีเทคโนโลยีทันพวก AI แบบมิจฉาชีพถ้าเป็นไปได้คุณต้องมีตอนนี้ก็มีโปรแกรมพิเศษชื่อว่าอะไรนะ Who Call นะฮะก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยผมก็ไม่รู้ของใครนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์คุณไปโหลดแอปพลิเคชัน Who Call นะฮะถ้าเกิดเป็นเบอร์มิจฉาชีพมันก็จะขึ้นมาเลยว่ามิจฉาชีพนะครับมันช่วยเราได้เยอะนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ต่อไปด้วยตอนนี้ที่ออฟฟิศก็โหลดกันครบถ้วนแล้วฮะนะฮะ ตอนนี้ทางด้านของตำรวจไซเบอร์อะค่ะมาที่แล้วเพื่อที่จะบอกข้อมูลเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณนวัดกับน้องชายเราให้ความร่วมมือเลยไหมคะโอ้ยยินดีครับ ยินดีค่ะ ผมก็แต่ว่ามันติดขัดตรงอย่างเดียวว่า ทั้งหมดคลิปมันเป็น AI พอเป็น AI แล้วมันเข้าถึงยากมาก แต่ผมก็มั่นใจครับว่ามันไม่ได้อยู่เมืองไทย100%แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำได้และคลายปมก็คือเจ้าของบัญชี ต้องเป็นชาวบ้านที่อยู่ในประเทศไทย โดยที่ไม่รู้สึกตัว คนนี้ใช่ไหมอยู่จังหวัดอะไรฮะอยู่แถวนี้เนี่ยถ้าโทรไปเขาก็ไม่รับทราบว่าผู้หญิงคนนี้จริงๆโชว์หน้าก็ได้เนาะไม่ได้อีกบอกชื่อไปแล้วไงนะเราถามที่ว่าใช่ไหมเราเสียหายนี่ได้ไหมพี่ไม่ได้นะ โอเคก็ชื่อตามที่น้องบอกไปคือชื่อเจ้าของบัญชี แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของบัญชีเนี่ยจะซวยก็คือจะอยู่แถวนี้นะถูกหลอกเอาไปเปิดบัญชีมันงั้นก็วอนนิดนึงละครับมีคนรับจ้างเปิดบัญชีเยอะมากๆในประเทศไทยไปเปิดบัญชีมาให้ผมให้ 2,000 พอดีแบบเนื่องจากว่าผมรับเงินไม่ได้ผมอยากจะใช้ชื่อคุณกดเปิดแล้วทำ ATM ไว้เลยเดี๋ยวผมฝากถอนเอง2,000 ก็เอารับจ้างเปิดบัญชีเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครรับจ้างเปิดบัญชีก็จงรู้นะครับว่าคดีก็จะมาโดยง่ายๆเหมือนกันซึ่งปฏิเสธยากครับคุณนวัดคะให้ทางด้านของตำรวจไซเบอร์คนที่นี่เลยหรือว่าจะเอาไปพูดข้างนอกคะสื่อจะได้สัมผัสได้ครับเชิญนะเชิญไซเบอร์ได้เลยครับใจเย็นๆหนู4 ล้านเองดีแล้ว50 ล้านไม่ไปบอกเขาที่ยังมี50อย่าบอกเดี๋ยวก็โทรไปเดี๋ยวโทรไปอีกป้าบอกกดตะกร้าขายสัก40 ล้านเดี๋ยวจะได้คืนแล้วก็ไม่เป็นไรก็ต้องพยายามทำงานก็ถือว่าเป็นแฮปปี้เบิร์ธเดย์ล่วงหน้าวันที่20นี้จะวันเกิดก็ถือว่าไปทำบุญสังฆทานไป4 ล้านเป็นเจ้าเพศเป็นเจ้าเพศพอดีค่ะกำลังจะ26กำลัง25อยู่ค่ะปลาย25พอดีโอเคจะสัมภาษณ์ให้สักนิดได้ไหมคนเดียวก็ได้ครับผู้ใหญ่ก็ได้ให้พี่ก็ถามนิดนึงว่ายังไงบ้างตอนนี้มีกระติกกระใจทำงานไหมต้องมีค่ะต้องมีเพราะว่าเงินหายไปแล้วถ้าหนูนั่งร้องไห้เงินก็ไม่เข้ากระเป๋าเพราะฉะนั้นต้องทำงานจ้างได้ก็พูดตรงๆไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าณตอนนี้คือหนูยังไม่รู้ว่าหนูต้องจัดการอะไรก่อนเป็นอันดับแรกยังลอยๆอยู่ยังเข้าข่ายนี้แต่กินยาอยู่กินยาอยู่เดี๋ยวก็ดีขึ้นครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นอยากเตือนอะไรคนที่ยังไม่ดูอีกไหมคะเพราะว่าเราก็อยู่ในจริงๆตอนที่ของข่าวหนูออกไปค่ะก็มีกลุ่มแฟนคลับนี่แหละค่ะที่เขาบอกว่าเขาเองก็โดนเหมือนกันเพิ่งโดนไปแบบจำนวนเป็นแสนเหมือนกันเมื่อ 2-3 วันก่อนนี้แต่ว่าคือหนูเชื่อว่ามิจฉาชีพคือมีเยอะกว่านี้แล้วก็กระบวนการอาจจะไม่ได้มีแค่แบบนี้อาจจะมีในรูปแบบอื่นๆก็อยากจะให้ทุกคนระวังเอาไว้แล้วก็อย่างที่บอสบอกไปว่าถ้าตำรวจโทรมาจะไม่มีการเป็นแบบออนไลน์เด็ดขาดก็อยากให้ระวังตรงนี้ถือว่าให้ของหนูเป็นเคสอุทาหรณ์ก็ได้ค่ะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องมีเหยื่อเพิ่มเติมแล้วก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อยากจะให้จัดการปัญหานี้จริงๆเพราะสุดท้ายแล้วเหยื่อไม่ใช่คนผิดค่ะแบบเอาว่าเก็บอินเสิร์ตอะไรได้โอเคได้ครับมาได้เลยฮะขอตอนหลังโอเคมีอะไรก็ไหมหมดแล้วเนาะขอบคุณทุกท่านนะครับมีอะไรอัปเดตหน่อยนะคะแม่วัดครับช่วงนี้ยิ่งระวังหน่อยนะครับเพราะว่าอีกรูปแบบหนึ่ง
ก็คือมาในรูปของการ์ดอวยพรปีใหม่ แล้วก็คริสต์มาสนะครับแล้วก็ผู้โชคดีได้รางวัลMerry Christmas ตอนนี้ผมก็ได้เมสเสจมาทุกวันเลยแล้วผมก็ต้องดีลีททิ้งจนอ่วมแล้วจนเหนื่อยมากไม่รู้จะยังไงคือจะมาตลอดว่าคุณได้นู่นได้นี่ได้นั่นต้องระวังนะครับอย่ากดเด็ดขาดตอนนี้มาในรูปของ SMS นะครับค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะ SMS นี่มาตลอดเวลาใช่ไม่ส่งอะไรหรือกดเลยอันนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้นะครับถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเราไม่ควรเกี่ยวข้องกดลงไป ไม่ว่าจะลิงก์โชคดีลิงก์ได้รางวัลลิงก์ปีใหม่แล้วก็ส่งสติกเกอร์ฟรีให้ใช้นะครับ Merry Christmas ก็โดนนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเลยต้องไม่กดเพราะว่าเขาเก่งมากทางด้านการทำ AI และทำโปรแกรมแบบนี้ครับผมขอบคุณนะ ถ่ายรูปค่ะ